เหยื่อลูกกอล์ฟมาดูกันว่าจะล่าปลาอะไรได้บ้างครับที่บ่อตกปลาเหยื่อตองครับเหยื่อลูกกอล์ฟแบบนี้มาชมกันได้ว่าจะล่าปลาอะไรน่าจะเป็นเหยื่อใต้น้ำว่ะมาไปโอ้โหหลุม18พอดีมาดูกันว่าจะได้ปลาอะไรหรือเปล่าครับกับเหยื่อลูกกอล์ฟโอ้โหดูสายดิดูสายควงดิดูควงดิโอ้โหควงอย่างสวยครับ